ส่วนที่เลยค่ะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะฝนตกหนักลมแรงบ้านเรือนประชาชนที่มุงด้วยสังกะสีก็ปลิวเปิดออกในเหตุการณ์นี้มีต้นไม้ใหญ่ที่ล้มขวางถนนด้วยประชาชนก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะมีรถเสียหลักลงข้างทางหลายคันเนื่องจากถนนลื่นโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอวังสะพุงเกิดเหตุแล้วกว่า10ครั้งแต่โชคดีนะคะไม่มีผู้ใดเสียชีวิตค่ะนอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน 3-5 มีนาคมนี้ไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นก็จะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงประชาชนเองก็ควรจะเตรียมการป้องกันและระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรด้วยมีข้อสงสัยนะคะติดต่อได้ที่สายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ตลอด24ชั่วโมงค่ะช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนนะครับเตือนกันด้วยนะฮะ